สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็พาเด็กๆนกบ้านน้องปื้มค่ะก็เหลือ2ตัวสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะได้ไปอยู่นู่นกาฬสินธุ์ค่ะสำหรับนกลูกป้อนชุดสุดท้ายนะคะตอนนี้ก็ลงรังแล้วก็ไข่แล้วค่ะก็ยังไม่ฟักค่ะสำหรับนกแก้วคอกเทลนะคะเริ่มนับตั้งแต่วันแรกที่ออกไข่ก็นับไปค่ะ18วันนั่นแหละค่ะถึงจะฟักค่ะช่วงนี้ก็ไม่มีนกลูกป้อนนะคะก็มีหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่ามีนกลูกป้อนไหมไม่มีเลยค่ะเคลียร์รุ่นนี้หมดแล้วก็ลงรังใหม่ก็รอนะคะรออีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบสไตล์การทำนกบ้านน้องปื้มค่ะก็รับรองค่ะว่ามีสวยๆเด่นๆมาแน่นอนค่ะอดใจรอนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็นี่แหละค่ะน้องจะไปอยู่กาฬสินธุ์ค่ะแก้มนี่สดค่ะท่านผู้ชมยายว่าอยากจะตัดคลิปให้เหลือ8นาทีถึง9นาทียายทำใจบ่ได้ค่ะมันแบบมันสวยยายก็นั่งมองชมมันสวยมันเป็นภาพที่แบบว่าไม่อยากตัดออกค่ะจะเกินกี่นาทีก็ช่างมันยายชอบความสุขของยาย เหนือสิ่งอื่นใดก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของยายนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนและเอ็นดูนกบ้านน้องปื้มค่ะสำหรับสไตล์การทำนกบ้านน้องปื้มเนาะยายก็ชอบโชว์ของสวยๆงามๆนี่แหละค่ะมาให้ท่านผู้ชมเนาะนกบ้านน้องปื้มก็แต่ละบ้านแต่ละที่ที่ได้ไปก็อบอุ่นแน่นอนค่ะกินอิ่มนอนอุ่นตามสโลแกนนกบ้านน้องปื้มนะคะก็ใส่ใจห่วงใยดูแลกินอิ่มนอนอุ่นขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เอ็นดูนกบ้านน้องปื้มค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยน่ะนอนอะไรที่เศร้าจังเลยเราเนี่ยเฮ้อคลิปนี้ก็เอาน้องแพรวากับไม้ไทยมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะเป็นคลิปน่ารักเนาะคลายเครียดกันเนาะสำหรับคนรักนกค่ะความสุขของคนรักนกค่ะ ก็น้องก็จะได้ไปอยู่นู่นแหละค่ะกาฬสินธุ์เนาะช่วงวัยนี้ก็เป็นช่วงวัยกำลังหัดแทะค่ะรอให้กินเก่งกว่านี้หน่อยนึงค่ะแล้วก็จะไปส่งผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองของน้องก็คือคุณครูอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เอ็นดูนกบ้านน้องปื้มค่ะสำหรับนกบ้านน้องปื้มนะคะใกล้ไก่เราก็ส่งค่ะแต่ขอให้ได้ทราบพิกัดนะคะว่าอยู่ตรงไหนเนาะก็ส่งเฉพาะวัยหัดแทะกินได้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าส่งไกลๆเราเป็นห่วงน้องนกนะสำหรับท่านใดที่สนใจนกลูกป้อนก็สามารถมารับได้ที่บ้านค่ะเน้นนะคะป้อนเป็นนะคะไม่ใช่ว่าเอาไปขายต่ออย่างนั้นไม่ให้นะคะท่านผู้ชมต้องป้อนเป็นนะสำหรับช่องทางการติดต่อก็เป็นช่วงอินโทรไตเติ้ลนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าชื่นชอบสไตล์การทำนกบ้านน้องปื้มก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปื้มให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและเอ็นดูนกบ้านน้องปื้มนะคะวันนี้แพรว่ากับไม้ไทยมาโชว์ความน่ารักสดใสให้ท่านผู้ชมชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ